สวัสดีครับวันนี้บีบีกันลานนาแมวหื่นก็จะมารีวิวเพิ่มเติมเกี่ยวกับชุดไฟ G&G ตัวที่รีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับเพื่อนๆสงสัยว่าการปรับเบิร์ดโหมดปรับยังไงโอเคนะครับแล้วก็สงสัยกันว่าลูกสูบเวลายิงออโต้กับสุดไหมเซมิกับสุดไหมอันนี้ผมปรับมาที่เซมินะครับดูนะครับเซมิดูตรงจุดนะครับโอเคนะครับกลับมาจุดเดิมนะครับออโต้นี่เวลาปล่อยไกลแล้วลูกสูบจะกลับไม่สุดนะครับจะอยู่ตำแหน่งคล้ายๆกับ PTW หรือนกนะครับเราก็ถ้าอยากให้กลับมาจุดเดิมก็ปรับมาเซมิแล้วก็กดไกลเห็นไหมครับครั้งหนึ่งก็จะกลับมาที่เดิมวิธีการปรับโหมดเบิร์ดโหมดปรับยังไงโอเคเป็นปุ่มปรับโหมดมาที่เซมิกดไกลแช่ไว้ประมาณ15วินาทีนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15โอเคครับปรับมาที่ออโต้เสร็จนี้เหมือนเดิมต่อไปจะกลับมาสู่โหมดออโต้เหมือนเดิมก็กดปรับโหมดที่เซมิแล้วก็กดไกลแช่ทิ้งไว้ประมาณ15วิ3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16ดูนะครับโอเคนะครับเพื่อนๆที่สงสัยก็ตอนนี้คงหายสงสัยแล้วนะครับสวัสดีครับ